เดือนสิงหาคมปี 2022 บริเวณแปลงดอกไม้ข้างอาคารเรียนแห่งหนึ่งในเมืองควางจู ประเทศเกาหลีใต้ เจ้าของพื้นที่เกษตรใกล้มหาวิทยาลัยสังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติอยู่ท่ามกลางต้นไม้ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆเขาพบร่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นชื่อว่ายูยอกเขาอายุ 20 ปี เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 และเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 3 วัน ตลอด 3 วันนั้นไม่มีสมาชิกในครอบครัวเข้ามาตามหาเขา ไม่มีพ่อแม่แจ้งว่าเขาหายตัวไป และไม่มีญาติคนใดรู้ด้วยซ้ำว่าช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขากำลังเผชิญกับอะไร สวัสดีทุกคนนะคะ ที่นี่เคครามไทยเจอร์นอลค่ะ วันนี้ยูนามาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคดีที่ไม่ได้เริ่มต้นจากคำถามว่าใครเป็นผู้ลงมือ แต่เริ่มจากคำถามที่ซับซ้อนกว่านั้นค่ะ เด็กคนหนึ่งต้องถูกทอดทิ้งกี่ครั้งเขาจึงจะเริ่มเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีที่สำหรับเขาจริงๆ เนื้อหาในตอนนี้กล่าวถึงการทำร้ายตนเองและข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ความรุนแรงต่อเด็กยูยอกเข้าสู่ระบบสถานสงเคราะห์ตั้งแต่ยังเล็กเขาไม่ใช่เด็กที่ไม่มีพ่อแม่อยู่บนโลกใบนี้แต่เป็นเด็กที่ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตกับพ่อแม่โดยกำเนิดได้ในช่วงหนึ่งของชีวิตยูยอกอยู่ที่สถานสงเคราะห์ชื่อแซโซมังอียิปต์หรือบ้านแห่งความหวังใหม่ในเมืองบูชอนที่นั่นมีเด็กอยู่ทั้งหมด 62 คน เมื่อยูยอกโตพอที่จะตั้งคำถามเขาเริ่มอยากรู้ว่าพ่อแม่ของตัวเองอยู่ที่ไหนและเหตุใดเขาจึงต้องเติบโตอยู่ในสถานสงเคราะห์ทั้งที่เด็กคนอื่นกลับมีบ้านให้กลับไปผู้ดูแลคนหนึ่งบอกกับเขาว่าหากต้องการออกจากการดูแลก่อนถึงเวลาที่กำหนดวิธีหนึ่งคือการตามหาพ่อแม่และกลับไปอยู่กับครอบครัวสำหรับเด็กที่รอคอยคำว่าบ้านมาตลอดนั่นอาจฟังเหมือนโอกาสครั้งสำคัญมีการตามหาพ่อของยูยอกจนพบแต่จากคำบอกเล่าของคนใกล้ชิดพ่อปฏิเสธว่าไม่ได้มีลูกชายชื่อยูยอกหลังจากนั้นเขาได้พบแม่โดยกำเนิดแม่กล่าวขอโทษและบอกว่าไม่สามารถรับเขากลับไปอยู่ด้วยได้เพราะเธอมีครอบครัวใหม่แล้วความหวังที่จะได้กลับบ้านจึงจบลงโดยไม่มีบ้านหลังใดเปิดรับเขายูยอกกลับเข้าสู่ระบบสถานสงเคราะห์อีกครั้งและสำหรับเด็กคนหนึ่งประสบการณ์เช่นนี้อาจไม่ได้ทิ้งไว้เพียงความผิดหวังมันยังตอกย้ำว่าแม้แต่คนที่เขาเรียกว่าพ่อและแม่ก็ไม่ได้เลือกให้เขาอยู่ในชีวิตของพวกเขาแต่ถึงอย่างนั้นคนรอบตัวจำนวนมากจดจำยูยอกในฐานะเด็กที่มีบุคลิกสดใสและเข้ากับคนอื่นได้เขามีเป้าหมายว่าจะเรียนต่อและหวังว่าวันหนึ่งจะได้ทำงานช่วยเหลือเด็กที่เติบโตมาในสถานการณ์คล้ายกับตัวเองชีวิตของเขาอาจไม่ได้เริ่มต้นอย่างราบรื่นแต่เขายังพยายามสร้างอนาคตด้วยสิ่งที่มีอยู่แล้วในปี 2017 สถานสงเคราะห์บ้านแซโซมังถูกสั่งปิดเด็กทั้ง 62 คนถูกแยกย้ายไปยังสถานที่ต่างๆจากมุมมองของหน่วยงานนี่อาจเป็นเพียงการย้ายเด็กออกจากสถานที่ที่มีปัญหาแต่สำหรับเด็กที่เคยถูกแยกจากครอบครัวมาแล้วการถูกส่งไปยังสถานที่ใหม่หมายถึงการต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งต้องจดจำกฎใหม่ผู้ดูแลคนใหม่และสภาพแวดล้อมใหม่ยูยอกถูกย้ายไปอยู่บ้านกลุ่มในเมืองบูชอนก่อนจะย้ายไปยังสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งในเมืองควางจูเมื่อเด็กในระบบคุ้มครองของเกาหลีใต้มาถึงวัยที่กำหนดพวกเขาสามารถออกจากสถานสงเคราะห์และเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยตนเองได้รัฐมีเงินสนับสนุนสำหรับการตั้งตัวรวมถึงโครงการช่วยเหลือรายเดือนในบางกรณีเงินเหล่านี้ควรเป็นทุนก้อนแรกสำหรับค่าที่พักค่าเรียนและค่าใช้จ่ายก่อนที่เยาวชนคนหนึ่งจะสามารถมีรายได้มั่นคงในบัญชีของยูยอกมีเงินสนับสนุนมากกว่า10 ล้านวอนเขายังมีบัญชีสำหรับเงินบริจาคที่มีผู้มอบให้โดยตรงและอีกบัญชีหนึ่งสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวันแต่แม้เขาจะเข้าสู่วัยที่ควรจัดการชีวิตตัวเองได้แล้วคนใกล้ชิดให้ข้อมูลว่ายูยอกยังไม่สามารถควบคุมเงินเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่การคุ้มครองของเขาถูกต่อเวลาและเขายังคงอยู่ภายใต้กฎของสถานสงเคราะห์สิ่งที่เขาได้รับสำหรับใช้จ่ายในแต่ละสัปดาห์คือประมาณ 50,000 วอนหากต้องซื้อหนังสือเดินทางไปเรียนหรือจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนตัวเขาต้องหารายได้เพิ่มด้วยการทำงานพิเศษหลายอย่างในช่วงแรกยูยอกยังคงเรียนหนังสือและทำงานควบคู่กันไปเพื่อนๆเล่าว่าเขาเคยทำงานพิเศษในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการและช่วยดูแลเด็กเล็กนั่นสอดคล้องกับความฝันที่เขาเคยพูดไว้ว่าอยากทำงานเพื่อเด็กที่เติบโตมาโดยไม่มีครอบครัวคอยสนับสนุนแต่เมื่อภาคเรียนดำเนินไปเพื่อนเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
ยูยอกพูดถึงเรื่องเงินบ่อยขึ้นเขารับงานหลายแห่งและบางครั้งก็ขาดเรียนหรือขาดงานในสายตาของคนภายนอกเขาเป็นนักศึกษาที่มีเงินอยู่ในบัญชีมากกว่า10 ล้านวอนแต่ในชีวิตจริงเขาปรับต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายแทบทุกวันประมาณ1 เดือนก่อนเสียชีวิตยูยอกตัดสินใจเข้าอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัยสำหรับนักศึกษาทั่วไปการย้ายเข้าหออาจเป็นเพียงก้าวเล็กๆของชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยแต่สำหรับยูยอกมันหมายถึงการได้มีพื้นที่ของตัวเองเขาเปลี่ยนสีผมใช้ชีวิตเหมือนนักศึกษาคนอื่นและพยายามสร้างตัวตนที่ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำว่าเด็กจากสถานสงเคราะห์เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหอพักยูยอกโอนเงิน7 ล้านวอนออกจากบัญชีที่เก็บเงินบริจาคซึ่งมอบให้เขาโดยตรงการถอนเงินครั้งนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ข้อความที่พบในโทรศัพท์แสดงให้เห็นว่ายูยอกกับผู้เกี่ยวข้องในสถานสงเคราะห์โต้เถียงกันอย่างรุนแรงเรื่องเงินและการตัดสินใจออกมาใช้ชีวิตภายนอกในมุมของยูยอกเงินก้อนนั้นเป็นเงินที่ผู้บริจาคมอบให้กับเขาและเขากำลังนำไปใช้เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยของตนเองแต่สถานสงเคราะห์มองว่าเขานำเงินออกไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต2 วันหลังความขัดแย้งนั้นยูยอกเดินไปยังอาคารเรียนแห่งหนึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกว่าเขาเปิดประตูทางขึ้นดาดฟ้าที่ล็อกอยู่ด้วยตัวเองและขึ้นไปเพียงลำพังไม่มีภาพของบุคคลอื่นติดตามขึ้นไปและไม่พบหลักฐานว่ามีใครอยู่กับเขาบนดาดฟ้าตำรวจจึงสรุปว่าไม่มีบุคคลอื่นเป็นผู้ก่อเหตุโดยตรงแต่ข้อสรุปนั้นตอบได้เพียงว่าเกิดอะไรขึ้นบนอาคารในช่วงเวลาสุดท้ายมันไม่ได้ตอบว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขาเมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามสถานสงเคราะห์ผู้ดูแลระบุว่ายูยอกมีภาวะซึมเศร้าขณะที่เพื่อนและคนรู้จักบางคนบอกว่าพวกเขาไม่เคยคิดว่ายูยอกจะทำร้ายตัวเองเขาซื้อหนังสือเตรียมตัวเรียนและเคยพูดถึงอนาคตอย่างไรก็ตามความจริงที่คนคนหนึ่งแสดงออกอย่างร่าเริงไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่กำลังเผชิญความทุกข์อยู่ภายในคำให้ข้อมูลทั้ง2 ด้านจึงไม่ได้หักล้างกันทั้งหมดแต่สิ่งที่น่าตรวจสอบมากกว่านั้นเกิดขึ้นหลังยูยอกเสียชีวิตมีการนำบันทึกการให้คำปรึกษาของสถานสงเคราะห์มาให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสังเกตว่าบันทึกดังกล่าวแทบไม่มีความพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของยูยอกเนื้อหาส่วนใหญ่กลับมุ่งบันทึกพฤติกรรมในเชิงลบและอธิบายตัวเขาเสมือนเป็นผู้ก่อปัญหาหากเอกสารบางส่วนถูกเขียนเพิ่มเติมหลังการเสียชีวิตจริงตามข้อสงสัยของผู้เชี่ยวชาญคำถามสำคัญก็คือบันทึกนั้นมีไว้เพื่อช่วยเด็กหรือมีไว้เพื่อปกป้ององค์กรการเสียชีวิตของยูยอกทำให้ทีมสืบสวนของ SBS ย้อนกลับไปตรวจสอบบ้านแซโซมังสถานที่ซึ่งเขาเคยเติบโตและพบว่าก่อนถูกปิดในปี 2017 สถานสงเคราะห์แห่งนี้เคยถูกกล่าวหาว่ามีปัญหารุนแรงหลายด้านอดีตเด็กในความดูแลและผู้แจ้งเบาะแสบางรายเล่าว่ามีการทำร้ายร่างกายการลงโทษที่รุนแรงและการบังคับให้เด็กทำร้ายกันเองยังมีข้อกล่าวหาว่าเด็กบางคนถูกส่งไปรักษาทางจิตเวชหรือได้รับยาทั้งที่ความจำเป็นทางการแพทย์ยังถูกตั้งคำถามภายในสถานสงเคราะห์ยังมีปัญหาการล่วงละเมิดระหว่างเด็กรวมถึงข้อสงสัยเรื่องการบริหารเงินและเงินสนับสนุนคำบอกเล่าเหล่านี้หลายส่วนพิสูจน์ย้อนหลังได้ยากเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นมานานไม่มีผู้ปกครองติดตามคดีและเด็กจำนวนมากไม่มีเอกสารหรือพยานที่จะช่วยยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อบ้านแซโซมังถูกปิดเด็ก62 คนถูกส่งไปคนละทิศละทางตามข้อมูลจากผู้แจ้งเบาะแสเด็กบางคนเสียชีวิตบางคนถูกส่งเข้าสถานพยาบาลจิตเวชบางคนเข้าไปอยู่ในกระบวนการยุติธรรมสำหรับเยาวชนและบางคนไม่สามารถติดต่อได้อีกทีมงานพยายามตามหาว่าเด็กเหล่านั้นอยู่ที่ไหนและเติบโตขึ้นอย่างไรแต่เพียงการระบุตำแหน่งของทุกคนก็กลายเป็นเรื่องยากเด็กที่ควรอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐกลับค่อยๆหายออกจากระบบติดตามจน SBS ใช้คำว่าพวกเขากลายเป็นเด็กผีหรือเด็กที่ยังมีชีวิตอยู่แต่แทบไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนประเด็นนี้ไม่ได้หมายความว่าเด็กทั้ง62 คนประสบชะตากรรมแบบเดียวกันแต่มันแสดงให้เห็นว่า
หลังสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งถูกปิดการย้ายเด็กออกจากอาคารไม่ได้เท่ากับการแก้ไขผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพวกเขาหากไม่มีการติดตามระยะยาวเด็กอาจถูกส่งต่อไปยังระบบใหม่โดยไม่มีใครรับผิดชอบต่อบาดแผลจากระบบเดิมในกรณีของยูยอกยังมีคำถามเรื่องการต่อระยะเวลาคุ้มครองคนใกล้ชิดเชื่อว่าการต่อเวลานั้นไม่ได้เกิดจากความต้องการของเขาอย่างแท้จริงและสถานสงเคราะห์ยังควบคุมสมุดบัญชีของเขาทั้งที่เขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยและต้องการออกไปใช้ชีวิตด้วยตนเองตามหลักการต่อระยะเวลาคุ้มครองควรช่วยให้เยาวชนมีที่พักมีคำแนะนำและมีผู้สนับสนุนจนพร้อมออกไปใช้ชีวิตแต่หากการคุ้มครองหมายถึงการจำกัดการเข้าถึงเงินและปฏิเสธสิทธิในการตัดสินใจมันอาจไม่ต่างจากการยืดระยะเวลาที่เด็กคนหนึ่งต้องพึ่งพาองค์กรออกไปหลังการเสียชีวิตของยูยอกข่าวในช่วงแรกมุ่งไปที่ปัญหาค่าครองชีพของเยาวชนที่ออกจากสถานสงเคราะห์แต่คดีของเขาซับซ้อนกว่านั้นเขาไม่มีเงินอยู่ในบัญชีเขาไม่มีอำนาจจัดการเงินของตัวเองอย่างเต็มที่เขาไม่มีสถานที่ให้พักแต่สถานที่ซึ่งควรทำหน้าที่คุ้มครองกลับเป็นสถานที่ที่เขาพยายามแยกตัวออกมาและแม้จะมีคนจำนวนหนึ่งรู้ว่าเขากำลังขัดแย้งกับสถานสงเคราะห์แต่ไม่มีใครสามารถหยุดเหตุการณ์ใน2 วันต่อมาได้การสอบสวนไม่พบหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ในข้อหาทำให้ยูยอกเสียชีวิตในทางกฎหมายการเสียชีวิตของเขาจึงไม่ถูกจัดเป็นคดีที่มีผู้ก่อเหตุแต่การไม่มีผู้กระทำผิดในสำนวนไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิ่งใดควรถูกตรวจสอบเพราะก่อนจะขึ้นไปบนอาคารในวันนั้นยูยอกเคยเป็นเด็ก3 ขวบที่ถูกแยกจากครอบครัวเขาเคยเป็นเด็กที่หวังว่าพ่อหรือแม่จะรับเขากลับบ้านเขาเคยเป็นหนึ่งในเด็ก62 คนซึ่งถูกย้ายจากสถานสงเคราะห์ที่มีข้อกล่าวหาร้ายแรงเขาเคยเป็นเยาวชนที่รอวันจะได้ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองและในช่วงที่เขาเข้าใกล้อิสรภาพมากที่สุดเขากลับต้องต่อสู้เพื่อใช้เงินที่อยู่ในชื่อของเขาเองภายหลังการเสียชีวิตของเยาวชนจากสถานสงเคราะห์หลายรายในเมืองควางจูหน่วยงานรัฐประกาศว่าจะเพิ่มระบบติดตามและการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยรวมทั้งเสริมบุคลากรที่ดูแลเยาวชนก่อนและหลังออกจากระบบแต่มาตรการเหล่านี้มาถึงหลังจากยูยอกและเยาวชนคนอื่นๆไม่สามารถรอรับความช่วยเหลือได้อีกแล้วคดีนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของสถานสงเคราะห์แห่งเดียวหรือผู้ดูแลคนใดคนหนึ่งมันเป็นคำถามต่อทั้งระบบว่าเด็กที่ไม่มีครอบครัวคอยปกป้องจะร้องเรียนกับใครเมื่อคนที่มีหน้าที่ดูแลกลายเป็นคนที่พวกเขาหวาดกลัวใครจะตรวจสอบบัญชีแทนเด็กที่ไม่รู้สิทธิของตนเองใครจะสังเกตว่าเด็กคนหนึ่งถูกส่งจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเมื่อพวกเขาเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ใครจะเป็นคนโทรหาหากวันหนึ่งพวกเขาไม่กลับมาชีวิตของยูฮยอกถูกบันทึกในข่าวเพียงไม่กี่บรรทัดว่าเป็นนักศึกษาจากสถานสงเคราะห์ที่เสียชีวิตหลังเผชิญปัญหาในการตั้งตัวแต่ก่อนจะกลายเป็นข้อความสั้นๆในรายงานเขาเคยเป็นเด็กที่อยากมีครอบครัวเป็นนักศึกษาที่ซื้อหนังสือไว้เรียนและเป็นคนหนุ่มที่หวังจะช่วยเหลือเด็กคนอื่นในอนาคตเงินมากกว่า10 ล้านวอนยังคงอยู่ในบัญชีของเขาแต่สิ่งที่เขาต้องการอาจไม่ใช่เพียงเงินเขาต้องการสิทธิที่จะเลือกว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรต้องการผู้ใหญ่ที่รับฟังโดยไม่ควบคุมและต้องการใครสักคนที่สังเกตเห็นว่าเขากำลังหายไปจากห้องเรียนจากที่ทำงานและจากชีวิตประจำวันเด็กทั้ง62 คนจากบ้านแซโซมังไม่ได้กลายเป็นผีเพราะพวกเขาไม่มีตัวตนพวกเขากลายเป็นผู้ไร้ตัวตนเพราะระบบที่เคยรับปากว่าจะดูแลไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำว่าเมื่อโตขึ้นแล้วพวกเขาอยู่ที่ไหนและมีชีวิตอย่างไรคำถามสุดท้ายของคดีนี้จึงอาจไม่ใช่ว่าใครเป็นคนผลักยูยอกในวันนั้นแต่อาจเป็นว่าตลอด20 ปีของชีวิตมีมือกี่คู่ที่ควรยื่นมารับเขาไว้แต่กลับปล่อยให้เขาต้องยืนอยู่เพียงลำพังถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง K-Crime Thai Channel ไว้นะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคดีใหม่ๆที่ยูนาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ